แฟนฟิกปอดจ้านเรื่องไทม์เลสรักข้ามเวลาเกิดจากจินตนาการของผู้เขียนไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงจากโลกในปัจจุบันได้มีการสร้างดาวและโลกที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาโปรดใช้วิจารณญาณในการไทม์เลสรักข้ามเวลาตอนที่1มากับสายลมนอกโลกณ ฐานปฏิบัติการประจำดาวดวงหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่า GBT สิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้จะถูกจดทะเบียนเพื่อระบุตัวตนโดยจะมีตัวสแกนฝังลงในร่างกายตั้งแต่เกิดเวลาที่จะตรวจสอบก็จะยื่นมือออกไปพร้อมหงายข้อมือขึ้นเวลาที่เครื่องระบุตัวตนเลื่อนผ่านจะมีแสงสีฟ้าปรากฏเป็นชื่อของคนคนนั้นขึ้นมาที่ข้อมือด้านในสิ่งปลูกสร้างบนดาวดวงนี้หรูหราการสัญจรจะอยู่เหนือผิวของดวงดาวที่พักอาศัยจะเป็นตึกสูงรูปร่างคล้ายแทงน้ำในโรงปะปาที่เราเห็นกันทั่วไปและห้องนอนจะอยู่ชั้นบนสุดตรงระเบียงห้องจะเป็นที่จอดยานพาหนะประตูเป็นกระจกบานเลื่อนเปิดปิดอัตโนมัติทุกอย่างที่พูดมาทั้งดาวดวงนี้จะเป็นเหมือนกันหมดเว้นก็แต่ฐานนี้ที่จะมีพื้นที่กว้างขวางกว่าตึกอื่นมองจากที่ไกลๆจะเห็นได้เลยว่านี่คือฐานประจำการของดาวดวงนี้เพราะมันเป็นตึกที่ใหญ่และสูงที่สุดตั้งโดดเด่นอยู่ยังจุดศูนย์กลางของดวงดาวในห้องประชุมมีโต๊ะยาวพร้อมเก้าอี้อีก10 ที่นั่งหญิงสูงวัยคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะถัดมาทางด้านขวาคือลูกชายคนโตของเธอมีชื่อว่า GBT85 และฝั่งซ้ายคือลูกชายคนรองของเธอมีชื่อว่า GBT97 สองพี่น้องที่หน้าตาคล้ายกันอย่างกับฝาแฝดแต่อันที่จริงพวกเขาเกิดกันคนละปีและมีอายุห่างกันอยู่พอสมควรลูกแน่ใจแล้วหรือว่าจะไปที่นั่น GBT005 ที่เป็นผู้นำของดาวดวงนี้ถามลูกชายคนโตครับแม่ผมอยากไปเห็นว่าในอดีตบ้านเมืองของพวกมนุษย์เป็นอย่างไรแต่ว่าเครื่องที่จะส่งพี่ข้ามเวลาไปมันยังไม่เคยมีใครใช้เลยนะพี่ GBT97 บอกด้วยความเป็นห่วงพี่ชายเครื่องที่ยังไม่เคยใช้ก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าจะส่งตัวพี่ชายของเขาข้ามเวลาไปอย่างปลอดภัยพี่ก็จะเป็นคนแรกที่ได้ใช้เครื่องที่นายสร้างไงแต่ว่าพี่ผม GBT97 พูดแบบกระอักกระอ่วนใจนายไม่มั่นใจกับผลงานที่ตัวเองสร้างขึ้นมาหรือไงผู้เป็นพี่ขัดเขาอยากให้น้องมั่นใจว่าจะทำได้สำเร็จเอาละในเมื่อลูกตัดสินใจว่าจะไปแล้วก็ตามนั้น GBT005 ผู้ที่เป็นแม่ตัดสินใจให้และทุกฝ่ายจำเป็นต้องเห็นตามเพราะแม่ของเขาทั้งสองนั้นพ่วงด้วยตำแหน่งผู้นำดาวดวงนี้ GBT97 ลุกออกไปจากห้องประชุมเขาไม่ค่อยมั่นใจว่าเครื่องที่เขาสร้างมันจะส่งตัวพี่ชายข้ามเวลาได้สำเร็จจึงรีบมาที่เจ้าเครื่องนั้นเพื่อตรวจเช็คการทำงานของมันให้ละเอียดอีกทีไม่นานจากนั้นการประชุมก็จบลงและเป็นที่เข้าใจกันทุกฝ่ายว่า GPT-85 จะต้องเดินทางข้ามเวลาไปยังโลกมนุษย์ข้ามไปในปีคริสตศักราช 2023 เพื่อตามหาทรัพยากรที่บนดวงดาวของเขายังไม่มีหลังจากที่แยกย้ายกันก็ได้เวลาที่จะต้องกลับไปพักผ่อนและเตรียมตัวให้พร้อมเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็จะได้เวลาเดินทางแล้วที่พักของ GPT-85 ในห้องนอนร่างหนาผิวขาวสว่างผมสั้นสีขาวสะอาดสวมเสื้อแขนยาวคอกลมสีดำกางเกงขายาวสีขาวนอนอยู่บนเตียงนอนพร้อมแขนข้างหนึ่งที่ยกขึ้นมาก่ายหน้าผากเขากำลังนอนคิดว่าในอดีตเมืองมนุษย์จะเป็นอย่างไรเขาเคยได้ยินพวกผู้เฒ่าเล่าให้ฟังเกี่ยวกับที่นั่นแต่ก็ยังไม่เคยได้เห็นเองกับตาเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขาฟังมาตั้งแต่เด็กและใฝ่ฝันเอาไว้ว่าอยากไปที่นั่นเขาจึงได้ตัดสินใจว่าจะไปให้ได้แต่มันก็มีทั้งความกังวลและตื่นเต้นเพราะไม่รู้ว่าทุกอย่างจะราบรื่นดีไหมเขานอนตื่นเต้นอยู่อย่างนั้นจนได้เวลาเดินทางเวลาผ่านไปคนเป็นพี่เดินเข้ามาหาน้องชายที่กำลังขมักเขม้นกับเครื่องข้ามเวลาเครื่องพร้อมหรือยัง GPT-85 ถามน้องชายเครื่องพร้อมครับแต่ผมยังไม่พร้อมเขาบอกและมองพี่ชายด้วยดวงตาเศร้าทำไมพี่ต้องไปด้วยล่ะครับให้คนอื่นไปแทนพี่ก็ได้นี่นะฉันอยากทำด้วยตัวเองนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการสิ่งที่นายควรทำคือส่งฉันไปที่นั่นและนายต้องทำได้อย่ากังวลไปเลยผมทำได้แน่ครับแต่ผมไม่อยากให้พี่ไปเลยงงแงเป็นเด็กอีกแล้วนายโตแล้วนะผมห่างจากพี่ทั้ง200 ปีเลยนะงงแงหน่อยไม่ได้หรือไงก็ได้
งอแงให้พอเลยไอ้น้องรักเขาคว้าน้องชายเข้ามากอดเอาไว้แน่นยอมให้น้องชายงอแงก่อนจากการไปในครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงและไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่ตอนที่พี่ไม่อยู่ผมคงคิดถึงพี่น่าดู GPT-97 กอดพี่ชายแน่นผู้เป็นแม่เดินเข้ามาและได้เห็นที่ลูกชายทั้งสองของเธอกำลังกอดกันอยู่ทำให้เธอใจสั่นและอดทนเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไปเธอเดินเข้ามากอดลูกทั้งสองคนเธอรู้ดีว่าลูกชายคนรองรู้สึกอย่างไรเพราะมันก็คงไม่ได้ต่างไปจากเธอนักหรอกหากมีอะไรที่ไม่ปลอดภัยลูกต้องส่งสัญญาณกลับมาที่ GPT ทันทีเข้าใจใช่ไหมผมรู้ครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมจะดูแลตัวเองให้ดีเมื่อกอดอำลากันเสร็จก็ได้เวลาที่เขาจะต้องเข้าไปในเครื่องข้ามเวลาแล้วร่างหนาเดินเข้าไปยืนในเครื่องที่น้องชายเป็นคนสร้างอย่างไม่ลังเลเขาหันกลับมามองยังทางที่เดินเข้าไปมองหน้าแม่ก่อนจะหันไปมองหน้าน้องชายแล้วพยักหน้าให้เพื่อเป็นการสื่อว่าเขาพร้อมที่จะเดินทางข้ามเวลาแล้วคณะกรรมการต่างๆที่เป็นผู้อาวุโสของที่นี่ก็ต่างพากันมายืนดูการส่งตัว GPT-85 ข้ามเวลา GPT-97 เดินไปยังจุดควบคุมเครื่องข้ามเวลาเขากดสวิตช์ปิดประตูเครื่องจากนั้นก็กดสวิตช์อีกหลายตัวพร้อมกับกดตัวเลขระบุปีที่จะต้องส่งพี่ชายข้ามเวลาไปนั่นก็คือปีคริสตศักราช 2023 บนหน้าจอระบุว่าปีนี้คือปีคริสตศักราช 2500 ข้ามเวลากลับไปยังปีคริสตศักราช 2023 นั่นหมายความว่าเขาต้องย้อนเวลากลับไปถึง 477 ปีแรงพัดเข้ามาทางด้านหน้าของเขามองออกไปไกลที่นี่คือป่าสนที่อยู่ทางด้านหลังของบ้านหลังนี้เป็นบ้านส่วนตัวของตระกูลเขาเวลามาทำงานที่สิงคโปร์ก็จะพักที่นี่ตลอดเขาก้าวขาเดินออกมาที่นอกระเบียงพร้อมกับเงยหน้ามองขึ้นไปด้านบนเพื่อดูว่าเมฆบนฟ้าครึ้มฝนหรือเปล่าเพราะเห็นว่ามีลมพัดมาแรงก็เลยกลัวว่าฝนจะตกในระหว่างที่เขาเดินทางแต่สิ่งที่เห็นคือท้องฟ้าปลอดโปร่งดีแต่ว่าก็ยังมีลมเย็นๆพัดเข้ามาไม่หยุดและไม่กี่นาทีจากนั้นต่อมาลมเย็นที่ว่าก็พัดพาชายร่างหนามาหยุดอยู่ตรงหน้าของพีทครับทุกคนแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรักข้ามเวลาตอนที่1ทุกคนพอจะนึกภาพออกกันไหมเอ่ยตอนที่สแกนตัวตนนะคะพออีป๋อหงายมือเนาะแล้วมีเครื่องสแกนเลื่อนผ่านก็จะปรากฏชื่อ GPT-85 เป็นแสงสีฟ้าที่ข้อมือนี่คือภาพในหัวของเดียนะทุกคนคือแบบเหมือนเดียเคยดูหนังสักเรื่องแหละแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันแบบมีภาพแบบนี้ขึ้นมาในหัวก็เลยเขียนลงไปเลยนิยายเรื่องรักข้ามเวลาก็เป็นแฟนฟิกประจ้านที่เดียเคยแต่งลงใน TikTok ช่องเก่าที่โดนแบนไปค่ะทุกคนคือถ้าใครติดตามเดียมานานๆนะเนาะก็จะรู้เลยว่าเรื่องนี้เดียได้เขียนขึ้นตั้งแต่ปีประมาณไม่แน่ใจว่า62หรือ63นะคะเพราะว่าเดียเริ่มเขียนนิยายตั้งแต่ปี62ค่ะแล้วก็นิยายเรื่องนี้มันจะอยู่นั่นแหละราวๆปี62-63นั่นแหละแต่ว่าตอนนั้นเดียยังไม่ได้เขียนเป็นนิยายแบบลงในเว็บไหนก็คือเขียนแบบว่ามีภาพปอจ้านประกอบแล้วเดียก็ใส่ตัวหนังสือเข้าไปแล้วทำเป็นคลิปลงใน TikTok ค่ะทุกคนก็เผื่อใครเคยเจอเคยอ่านเคยเห็นหรืออะไรยังไงก็แบบนั่นแหละเดียเอง เอาละค่ะทุกคนยังไงเดียก็ขอฝากแฟนฟิกประจันเรื่องรักข้ามเวลาเอาไว้ด้วยนะคะแล้วมาพบกันใหม่ในตอนที่2ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้มาอัปเดตในวันไหนแล้วพบกันจ้าบ๊ายบาย